สดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้มาชวนทำค่ะเมนูง่ายๆเลยค่ะกะเพราอกไก่สับนะคะวุ้นเส้นนะคะแคลอรี่น้อยแค่100 กว่ากิโลแคลอรี่เท่านั้นนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราก่อนเดี๋ยวเราเตรียมขั้นตอนกันนะคะก็คือพริกกระเทียมนะคะตามชอบวุ้นเส้นตัดให้เล็กๆนะคะรวมถึงไก่สับนะคะซึ่งเป็นอกไก่ล้วนๆเลยนะคะส่วนอีกอันหนึ่งคือกะเพรานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันนะคะเป็นเมนูครีมแบบง่ายๆกันเลยค่ะกระเทียมไปค่ะนะคะตอนนี้จะฉุนหน่อยๆนะไม่หน่อยไม่ต้องคิดนะคะทีนี้นะคะเคี่ยวพอหอมนะคะหลังจากนั้นค่ะให้ใส่ในส่วนของนี่เลยค่ะไก่สับนะคะของเราคนไก่สับเพราะไก่สับมันจะสุกไวนะน้ำมันไม่ต้องใช้เยอะนะคะเราเลือกใช้เฉพาะอกไก่เท่านั้นนะคะเพราะว่าอกไก่เนี่ยโปรตีนสูงนะคะแต่นะคะไม่อ้วนด้วยนะคะเราใส่น้ำซุปนะคะนิดหน่อยคนเข้ากันนะคะรอจนอกไก่สุกนะคะทั้งหมดระหว่างนี้นะคะเราปรุงรสนะคะด้วยน้ำมันหอยโลโซเดียมนะคะรวมถึงนะคะสารแทนความหวานต่างๆนะคะ1 ช้อนโต๊ะนะคะน้ำมันหอยโลโซเดียมนะคะซีอิ๊วขาวนะคะและสุดท้ายเลยก็คือตัดหวานกับน้ำตาลนิดนึงนะคะก็คือสารแทนความหวานนะคะชิมรสตามชอบเลยนะคะไม่ต้องเน้นปรุงรสมากนะคนกินทีนะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของวุ้นเส้นนะคะที่เราสับไว้นะคะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะเห็นไหมคะน่ากินขนาดไหนนะคะมันจะตัดกับสีพริกนะคะยิ่งถ้าเป็นกะเพราพริกแห้งเนี่ยจะเผ็ดถึงใจมากๆเลยแต่อันนี้เราเป็นกะเพราพริกสดกันนะคะผัดนะคะขยี้วุ้นเส้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้วิธีนี้เห็นไหมไม่จับตัวเป็นก้อนเลยนะคะใส่กะเพราลงไปเลยค่ะคลุกเคล้ากะเพราให้เข้ากันค่ะชิมรสตามชอบนะแล้วทีนี้จัดเสิร์ฟกันค่ะเสิร์ฟกันนะคะตกแต่งด้วยพริกนิดนึงนะคะก็คือเราไม่ได้ผัดให้เผ็ดมากนะคะสำหรับคนที่เผ็ดมากก็ใส่ได้นะคะเป็นไงบ้างคะสำหรับเมนูนี้นะคะสำหรับชาวรักสุขภาพทุกคนนะคะลองไปทำกันดูนะคะกะเพราวุ้นเส้นอกไก่นะคะสับนะคะแล้วก็อร่อยมากๆเลยแคลอรี่ต่ำมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ